วันนี้มีงานที่เมืองเลโก้นะคะแต่รถทหารนี่อะไรไปดูข้างในเนี่ยทหารต้องอดทนนะเนี่ยคือทหารเยอะมากเขาไม่ไปลบเลยไงวะเนี่ยปืนสิอันนี้เป็นยูนิฟอร์มที่เขาใส่ปีไหนนะปีPoliziaอันนี้รถทหารเขาไปเทรนนิ่งอยู่ตรงถ้ามันมีสโนว์ถ้ามันมีหิมะเห็นไหมดูเอาเขาเลยเสียจะลองดูเลยเสียทำเป็นไหมดูสิจะเขาเทรนนิ่งอเลเซียก่อนขึ้น150 ปีของ LP นี่อเลเซียจับดีๆนะนี่ดิชัวบิเซียรูชิกคนดูโอ้super Alessia okay grazie mille สนุกไหมลูกสนุกไหมกลัวไหมอยู่ข้างบนสูงไหมไม่ใช่พ่อเธอทำแล้วเธอทำไหมลูกน่าเหรอเดี๋ยวให้พ่อเธอทำดูสิมาไม่ทำหรอกโอ้คนมาเยอะตอนนี้นะเพราะว่ามันสูงดูสิเขาตัวเล็กเท่ามาเทลเขายังเก่งไม่ปิดหรอกขึ้นได้ไหมโอเคติดละลงไม่ได้ละลงไม่ได้ละไปไม่เป็นละเข้าไปสูงไม่ได้อะไรเสียขึ้นสูงเท่าไหนอะไรเสียขึ้นสูงสุดเลยอันนี้เขายังเป็นเบบีอยู่เขายังตัวเล็กอยู่ใช่ดูพ่อเธอดูสิพ่อเธอตูดหนักตูดนะเนี่ยขึ้นได้ไหมดูเขาจะขึ้นได้ไหมดูสิดูรองเท้าพ่อเธอเก่งเท่าอะไรเสียไหมดูสิ
ก็เลยเป็นลิงกิงกองแล้วตอนนี้รุดฉีกลงมาเลยฮะโอเคกูดกันมาเดี๋ยวมาจะสำรวจข้างในกันนะมาเที่ยวอยู่ตรงนี้เอามานั่งด้วยโอเคโอเคมาจะขึ้นยังไงเนี่ยรถทหารมาขึ้นตรงนี้โอเค go โอเคไปเลยเหยียบเลยปี๊บปี๊บปิดถนนเลยนะคะปิดถนนไม่ให้รถวิ่งเลยเดี๋ยวเขาจะมีการเดินพาเหรดปิดถนนเลยเดินตรงถนนได้เดี๋ยวเขาจะมาแล้วลูกรอขบวนพาเหรดมานั่งตากแดดรออีก15 นาทีบ่าย 3ไปกินข้าวแมคโดนัลล์มานะคะบ่าย 2:45แล้วก็ใส่ชุดมิลิเตอรีด้วยแล้วก็ใส่ชุดทหารด้วยดูสิทะเลสาบโคโมดบายบายหน่อยลูกบายบายเขาหน่อยบายบายหน่อยแล้วไปเดินลูกชายเดินดีๆหน่อยโอ้ยนี่คนเขารอดูพาเหรดไม่มาสักทีกลับบ้านดีกว่ารอดูขบวนพาเหรดของทหารนะคะไม่ยอมมาสักทีทะเลสาบโคโมนะคะคนรอดูขบวนพาเหรดของวันทหารแห่งชาติที่อิตาลี4 โมงเย็นยังไม่เริ่มสักทีเลยNelle sezioni di Emilia Romagna migliaia degli alpini che sono qui convenuti e a tutte della sezione di Lecco il 27 luglio del 1922 è stata fondata proprio qui nel centro di questa città per volere di quegli alpini tra due catene non interrotte di monti, tutto a seni e a golfi, e l'Adda ricomincia per ripigliar poi il nome di lago, dove le rive, allontanandosi di nuovo, lasciano l'acqua distendersi e rallentarsi in nuovi golfi e in nuovi seni.
คนที่เคยเป็นทหารเก่านะคะ ตอนนี้น่าจะเกษียณหมดแล้วก็ดูหน้าแต่ละคนนี่คือ น่าจะรุ่น70-80แล้ว